อร่อยมาก มากินกุ้งแช่น้ำปลากันจิ้มน้ำจูทุกคนอาจจะคิดว่าไซส์มันเล็กใช่ไหมแต่ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่ทำกุ้งแช่น้ำปลาแล้วอร่อยที่สุดไปดูสูตรได้ที่ช่องเชฟลูกชายนะทุกคนสูตรง่ายมากโคตรอร่อย